สวัสดีจ้าทุกคนฮายกายวันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวจ้าทุกคนจ้าก๋วยเตี๋ยวใส่วุ้นเส้นจ้าทุกคนจ้าเส้นวุ้นเส้นเนาะแล้วก็ลูกชิ้นปลาจ้ามาจ้าทุกคนมากินน้ำกันเส้นอืดว่าอะไรจ้าทุกคนจ้ามันนี่กินแต่เส้นจ้าทุกคนกินเส้นไป2 รอบละ
อืมแสบจ้ะทุกคนจ้ะไปเลยจ้ะเจอกันพิมพ์หน้าจ้ะทุกคนจ้ะสวัสดีจ้า